ตรงไหนมากูก็หลบมันจนได้ป่ะมันจะเอาฟังไหนมาจะได้ครับสร้างห่อนครับวันนี้มาส่งตู้ให้ลูกค้าครับผมเป็นเสียงกลางคนนึงครับเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ2นักบ่อันนี้ตูดอันนี้กระตูดทับเนี่ยหรือตะบานดูเลยนะดูแต่เมนบอลล็อกดูโป่งเจอเอานักเปิ้ลผมไปเปิ้ลมัดกันเมินหน่อยยัยต้องแซกต้องเว้ยเนี่ยนี่บุย3,000บุญเปิ้ลเจียงหรือใบเปิ้ลเจียงกับโป่งมูลไม่ใจอ้ายอันนี้กลับป่ะเดี๋ยวขึ้นรถขึ้นเอามาทานดูเสร็จยังคะก็เป็นนั้นว่าเรียบร้อยครับส่งตู้วันนี้ก็จะได้ไปเดินเที่ยวห้างต่อนะครับเพราะว่าอยากไปตากแอร์เย็นอากาศร้อนตอนนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้ครับไม่มีอะไรมากดูได้เปียกฟางตอนนี้มันก็ร้อนอยู่ลูกค้านะคะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมนะคะโอกาสเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูนะคะสวัสดีค่ะไปต่อจะโมเตอร์บอลแล้ว